ดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเออวันนี้นะคะเราจะมารีวิวคลิปนี้นะคะก็คือแบบคล้ายๆว่าตั้งชื่อคลิปนี้นะคะว่าทอวันสกุชี่ทอวันสกุชี่นะคะก็คือเราเนี่ยได้ไปดูดูมานะก็คือทอวันสกุชี่เนี่ยชอบมากๆเลยก็คืออันดับหนึ่งใช่ไหมคะก็คือแบบชอบอันดับหนึ่งนะผมนะโฟนิดนึงนะว่าถักเปียแล้วมันเราพยายามปล่อยแล้วแบบมันก็ดันมันก็ต้องเอารูปหน้ามาขึ้นนะ รวบผมพวกนี้ขึ้นอ่ะก็โอเคนะอย่าว่ากันตลกเลยนะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าทอมัสกุชี่ของเราคืออะไรไปดูกันเลยค่ะนี่ค่ะนานาฮัลโหลคิตตี้เดี๋ยวเอาของมานะก็คือแพ็กเกจที่บ้านก็เยอะอยู่แหละผ้าห่มมาน่ารักเนาะโอเคนะอันนี้มันจะเป็นนานาฮัลโหลคิตตี้นะคะเป็นของแท้นะคะรุ่น2015นะมีบาร์โค้ดนะคะนี่มีบาร์โค้ดแล้วก็มีเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นี่นะแล้วก็เขียนว่า love cat ใช่ปะ love คอจออะไรไม่รู้ I love kitty น่าจะเขียนว่า kitty นะนี่ มีแท็กด้วยนะคะน่ารักมากแล้วก็มีสายโบเชนเป็นสีชมพูแล้วก็ปักปักกี้ใช่ปักกี้สีดำนะแล้วก็มีลายเส้นด้วยนะคะไม่ชอบก็ตอนแรกนะที่เห็นใน YouTube เนี่ยมันก็แบบสีมันก็แบบยังไงอะมันไม่ค่อยสวยนะแต่พอจริงๆแล้วเนี่ยมันสวยมากอะก็เลยชอบอันนี้นะคะเป็นแบบแรกเลยคือมองไปมองมาตัวเองไม่ค่อยชอบเบสดอลสักเท่าไหร่นะเพราะเบสดอลแบบดูเหมือนในคลิปมันจะสโลว์มากใช่ไหมแต่ตามจริงแล้วมันก็แบบพอเล่นจริงๆก็คือแบบมันก็สโลว์เหมือนคล้ายๆกับพีชไอบูมใช่พีชไอบูมอันนี้อยู่คนเดียวนะคะพี่ของเราแบบโกรธเราไม่ต้องสนใจเขาหรอกโอเคนะคะเป็นโบสีแดงค่ะโบสีแดงแล้วก็ส่วนตัวขนมปังนะคะตัวขนมปังจะเป็นขนมปังช็อกโกแลตนะคะหน้าสตรอเบอรี่ราดซอสช็อกโกแลตโบสีแดงค่ะมีแท็กนะคะสโลนะกล้องเราอาจจะจับไม่ค่อยทันนะมีแต่คนว่ากล้องเราไม่ค่อยสวยแต่ก็รับได้เพราะว่าเราก็ยอมมันกล้องเราไม่สวยเดี๋ยวถ้ามี YouTube เดี๋ยวถ้ามีช่องใหม่เดี๋ยวก็จะบอกกันนะคะแล้วก็จะปรับกล้องให้ดีกว่าเดิมนะถ้าเราอยากให้กล้องดีกว่าเดิมเราก็ต้องเปลี่ยนช่องถูกปะสโลนะเนื้อตรงนี้ชอบมากเลยเนื้อดำอ่ะเนื้อช็อกโกแลตนะเนื้อช็อกโกแลตเนื้อมันแบบใหญ่มากอะชอบอะมีลายเส้นด้วยนะชอบก็คือชอบอันนี้นะคะเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะนี่อันดับหนึ่งของเราชอบมากเลยกินเหมือนขนมปังขิงเลยอะชอบมากตอนนี้นะคะเราก็ขอรีวิวของที่ขอรีวิวของที่ปามี่กำลังจะขายนะคะอันนี้ก็รีวิวไปด้วยนะเพราะว่าปามี่เนี่ยจะเออปล่อยปล่อยของมาเพิ่มอีกแล้วนะคะอันนี้ปามี่ก็ปล่อยนะเอาไปซื้อมานะ300 บาทเองนะคะแรด้วยนะคะ2015นะคะส่วนใครที่สนใจนะคะก็สนใจสกุชชี่ของปามี่นะคะก็จะทิ้ง ID ไลน์ไว้ให้ด้านล่างคลิปชั่นบอลค่ะ ID ไลน์ของปามี่นั่นเองพวกปามี่ก็ขายเนาะก็ถ้าใครดูคลิปนี้ก็ได้โปรดไปช่วยปามี่กันด้วยสงสารปามี่เถอะก็โอเคนะคะก็คลิปนี้นะคะก็ขอท้าต่อทุกคนเลยนะคะก็อย่าลืมทำสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะคะก็ทำแล้วแต่นะแล้วแต่เขาว่าใครจะทำสำหรับใครที่ไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำก็ได้นะคะวันนี้ก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย